คนทั่วๆไปอ่ะเขาก็ต้องมีเบียร์ติดบ้านกันอยู่แล้วไหมทุกบ้านเขาก็ต้องมีเบียร์กันทั้งนั้นแหละวันนี้นะคะอยากวันนี้นะคะอยากลองทำนี่เลยขนมปังอ่ะออโต้ลิสไว้แต่ออโต้ลิสแบบธรรมดาน้ำกับแป้งแค่เนี้ยไม่โอเคงั้นเราจะออโต้ลิสด้วยน้ำกับเบียร์ค่ะตอนนี้นะคะแป้งขนมปังนะคะอันนี้ก็คือแป้งขนมปังน้ำเปล่าเบียร์ค่ะเบียร์นมสดแล้วก็น้ำตาลก่อนเครื่องเนี่ยเราใช้ตัวฮูกเนี่ยช่วยหน่อยนะฮะก่อนที่ลงเครื่องมันจะง่ายเดี๋ยวเราก็จะตีด้วยหัวตะขอนะคะตีแค่ให้แป้งอ่ะเข้ากันก็พอสปีดอ่อนนะฮะขอบโถเนี่ยที่มันมีแห้งๆช่วยเขาหน่อยค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ให้ดูว่าเราไม่จำเป็นต้องตีให้เขาเนียนนะคะเพราะเราสเต็ปนี้เราคือออโต้ลิสเราจะเป็นอย่างนี้เลยพอเลยเดี๋ยวเราจะแรปเขาไว้ก็ใช้แรปเนี่ยแหละแรปจืดไว้เข้าตู้เย็นนะคะ2 ชั่วโมงก็ได้นะคะแล้วแต่เราจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใช้น้ำแข็งตีนะก็คือใช้น้ำอุณหภูมิห้องตีธรรมดาเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวจะเก็บเข้าตู้เย็นอยู่แล้วนะคะอุ๊ยมีเหลือหลังจากที่เราไปออโต้ลิสไว้หมายถึงว่าเนี่ยก็คือตีแค่แป้งกับน้ำกับเบียร์อะไรเนี่ยค่ะเราเอาเข้าตู้เย็นเอาไว้แรปไว้อย่างนี้นะคะ2 ชั่วโมงผ่านไปกลับมาดูโดกันนะคะจากตอนแรกนะมันจะตะปุ่มตะป่ำใช่ไหมตอนนี้อยากให้ดูว่าเนี่ยมันจะมีความเนียนขึ้นแล้วเห็นไหมคราวนี้เราก็มาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะเราจะใส่ตัว instant dry yeast เข้าไปนะคะก็คือใส่ไปเลยมุมนึงก็ใส่เกลือแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่พิเศษตรงที่ว่าน้ำจะใส่ตัวที่เขาเรียกว่าเลแวงแต่เป็นอันเฟดก็คือหมายถึงว่าน้ำจะไม่เลี้ยงมันเพราะเราจะใช้ความขึ้นฟูจากไอตัว instant dry yeast อยู่แล้วตัวนี้น้ำแค่ใส่เพื่อที่ว่าเราต้องการกรดที่มีประโยชน์จากจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในตัวยีสต์ที่มันเป็นเลแวงเนี่ยนะคะกรดเนี่ยมันก็จะไปย่อยกลูเตนด้วยในตัวนะคะเราใส่แค่ประมาณในสูตรนี้ใส่แค่ 20% ของน้ำหนักแป้งเท่านั้นเองนะคะแล้วตัวเนี้ยข้อดีมันก็คือมันจะทำให้กลูเตนทำให้ขนมปังมีความนุ่มด้วยแล้วมันก็เหมือนเป็นการยืดอายุของตัวขนมปังไปด้วยในตัวนะคะหลังจากเราออโต้ลิสเสร็จใช่ไหมคะเราใส่ instant dry yeast ใส่เกลือแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เลยค่ะเลแวงที่ว่าไม่ต้องเลี้ยงให้เขาขึ้น3 เท่านะคะนี่ก็คือน้ำสามารถเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะอันนี้ตัวเลแวงอันนี้เป็นไฮเดรชันก็คือ1:1หมายถึงว่าไฮเดรชันเนี่ย 100% นะคะน้ำกับแป้งเท่ากันแล้วสิ่งที่เราเหลือเอาไว้ตอนนี้ที่เรายังไม่ใส่ก็คือเนยนะคะเราก็จะใส่เนยนิดนึงนะคะแต่ว่าต้องหลังจากตีจนโดเนียนแล้วก็เกือบเข้ากันแล้วเดี๋ยวค่อยใส่แล้วเราก็จะตีพอลงไปนะคะก็ตีเริ่มต้นอะไรที่มันเป็นผงไว้ก่อนเราจะเริ่มสปีดอ่อนก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มมาเป็นมีเดียมทีหลัง ต่อไป
พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะไอตัวที่มันเป็นฝุ่นเป็นผงเนี่ยพอมันหมดแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มสปีดเป็นสปีดกลางได้แล้วในที่สุดก็คือสปีดเร็วแล้วก็จนมันโดมันเนียนจนเกือบจะขึ้น Windows Pane ได้แล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าเนี่ยให้มันเป็นประมาณนี้นี่นะมันจะมีความเนียนขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ขึง Windows ยังไม่ขึ้นนะแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาดูอ่ะเวลาหยิบขึ้นมามันจะสามารถปั้นก้อนได้เนี่ยมันเหมือนแบบให้มันไม่ติดมือมากเงี้ยแล้วก็สามารถปั้นก้อนได้อย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ให้ใส่เนยได้เลยกลับมาที่สปีดต่ำก่อนเวลาใส่อินกรีเดียนใหม่นะพอเนยละลายแล้วนะคะหมายถึงเนยเข้าไปในตัวขนมปังแล้วค่อยเพิ่มสปีดนะฮะเดี๋ยวให้ดูตอนได้ก่อนก้นโถมันจะเนียนเลยแล้วก็น้ำจะเช็คเรื่องFinal Dough ตอนจบด้วยอุณหภูมิเนี่ยจะไม่ให้เกินให้มันอยู่ประมาณเนี่ยแล้วก็ต้องขึ้น Windows Pane ด้วยโอ้ยต้องเป็นเพราะเบียร์แน่ๆเลยค่ะวางทิ้งไว้ในกล่องเนี่ยแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็น first fermentation นะคะก็คือเป็นการหมักครั้งแรกเราจะเก็บไว้อุณหภูมิห้องเนี่ยแหละเหมือนบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิ 28-32 องศาอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเก็บอากาศเสร็จแล้วก็แค่เก็บให้มันเป็นก้อนกลมนะคะเราทิ้งไว้พักทิ้งไว้45 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นรูปเข้าพิมพ์กันผ่านไป45 นาทีเป็นอย่างนี้นะคะมันก็ฟูฟ่องขึ้นมานะคะโดยคร่าวๆแล้วประมาณขึ้นมาประมาณ2 เท่าจากจุดเดิมนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งแล้วก็พรีเชฟเนื่องจากว่าเดี๋ยวน้ำจะทำลงโลฟเนี่ยฮะ450คือสูตรนี้มันจะได้2โลฟนะคะได้450นะคะเราก็ตัดแบ่งเลยนี่นะคะถ้าที่บ้านไม่มีพลาสติกคลุมแบบนี้นะก็หาผ้าขาวบางชุบน้ำแล้วก็คลุมไว้ได้นะคะเราแค่กันเขาแบบหน้าแห้งเท่านั้นเองค่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะพลาสติกคลุมโดเฉยๆคราวนี้เราจะมา Final Shape เข้าแล้วนะคะคว่ำหน้าสวยลงปุ๊บนี่นะไล่อากาศก่อนนะเราไม่อยากให้เขามีอากาศมากแต่น้ำไม่ได้ชอบแบบโดที่มันเนียนกิ๊กต้องถึงขนาดใช้ไม้อะค่ะถ้าที่บ้านเรานะอากาศร้อนๆนะคะแล้วก็วางอุณหภูมิเนี่ย29-30 องศาเหมือนอุณหภูมิในบ้านนะคะหาผ้าขาวบางชุบน้ำอุ่นเนี่ยมาคลุมไว้หน่อยนึงนะคะไม่ให้หน้ามันแห้งแล้วก็พรูฟไว้จนขึ้น 80% นะคะพรูฟจนขึ้นประมาณ 80% แล้วนะคะแล้วเราก็จะทาไข่ใช้ไข่ทั้งฟองเนี่ยค่ะตีแล้วก็ทาบนผิวนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบไฟ220 องศา25 นาทีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะจับเวลาตอน10 นาทีแรกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าสีมันพอเดี๋ยวเราจะหาฟอยล์มาคุมนะคะ
ดูสิผลงาน เอาแบมือมาเลยนี่ฉีกเลยมาหั่นเลย ไม่ต้องฉีก ฉีกดีกว่าโอเค แน่จริงต้องฉีก ดูสิ ไหนดูความนุ่ม นุ่ม สิ มากเลยอ่ะ เฮ้ย ดูก็รู้แล้วว่านุ่มอ่ะดูใยค่ะดูใยเยื่อใย เป็นคนมีเยื่อใยนะเนี่ย ดูดิ อุ้ยดูดิดี นุ่มมากเลยอ่ะเห็นก็รู้ละยวบเลยอะ มาก นุ่มมากเลยค่ะโห เฮ้ยเบียร์มีประโยชน์นะเนี่ยเบียร์มีประโยชน์ ใช่ดี นะ มา เนี่ย กค่ะอุ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะพอดีมันร้อนๆอยู่ด้วยขอชิมก่อนเลยอุ้ยนี่ดูควัน ฉีกไรวัฒน ดู ธร ค รม วันดูควันดูควันสินี่ให้ดูควันนะเห็นไหมมองเห็นความเป็นควันไหมนี่เวลาเขาชิมเครื่องไม่เวลาเขาเทเครื่องสำอางเขาชอบบังไว้อย่างนี้ไงช่วยได้ไหมเห็นไม่ได้ค่ะก่อน กินแป้งไม่ได้ อร่อยดีหมักแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะว่างๆก็ไปลองทำกันได้เดี๋ยวเราให้สูตรไว้ในส่วนของ description นะคะแล้วก็ไปลองทำกันดูนะ